สะพานขึงขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนั่นคือสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 ขณะนี้ใกล้เสร็จแล้วค่ะวันนี้มาตามรายละเอียดกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ My Way Thailand วันนี้เรามาอยู่บริเวณก่อสร้างสะพานขึงขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นคือสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 ส่วนหนึ่งของทางพิเศษสายใหม่นะคะทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยค่ะมาวันนี้พร้อมๆกับข่าวดีนะคะโครงการนี้ใกล้เสร็จแล้วค่ะวันนี้มีหลากหลายคำถามเลยนะคะที่คุณผู้ชมสอบถามมาเราเองก็อยากรู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ทำเรื่องติดต่อไปที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยขออนุญาตมาถ่ายทำค่ะและวันนี้นะคะสักครู่หนึ่งค่ะเราจะพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าการฝ่ายก่อสร้างและบำรุงรักษาของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนั่นคือท่านรองชาตรีตันสิรินะคะท่านรองท่านนี้เป็นผู้อำนวยการโครงการทางพิเศษสายใหม่สายนี้ด้วยเพราะฉะนั้นทุกคำถามที่คุณผู้ชมฝากถามมารับรองว่ามีคำตอบแน่นอนค่ะขึ้นลิฟต์ตัวเดิมนะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะท่านรองค่ะสวัสดีครับคุณกนิกาโอ้ไม่ได้มาแค่ไม่กี่เดือนนี่คืบหน้าไปเยอะใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะใกล้เสร็จแล้วครับถ้าเทียบเป็น 100% ตอนนี้ก็ 97 กว่าแล้ว โอ้นี่คือคืบหน้าไปมากจริงๆแต่เดี๋ยววันนี้ได้ทราบคำตอบอย่างที่บอกคุณผู้ชมถามมาเยอะเอาภาพรวมอีกสักรอบสำหรับคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาแต่อยากจะรู้ว่าสะพานที่เรามาอยู่ตรงนี้คือสะพานอะไรเป็นส่วนของโครงการอะไรคะท่านรองคะสะพานนี้นะครับเราเรียกว่าสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9ก็เห็นสะพานพระราม 9อยู่ด้านข้างซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกนะครับซึ่งมีจุดเริ่มต้นเนี่ยก็จากแยกบางโครนะครับข้ามมาขนานกับสะพานพระราม 9 มานะครับพอลงจนถึงช่วงสุขสวัสดิ์เนี่ยจะซ้อนทับทางด่วนเดิมวิ่งยาวจนไปถึงดาวคะนองทางด่วนเดิมนี้จะลงแค่ดาวคะนองส่วนตัวใหม่ของเราเนี่ยจะวิ่งเกาะกลางของถนนพระราม 2ลักษณะคล้ายๆกับทางพิเศษบุรพาวิถีที่อยู่บนถนนบางนาตราดนะครับวิ่งไปจนถึงวงแหวนตัดกับกาญจนาภิเษกตรงนั้นเนี่ยจะมี M82 ก็คือมอเตอร์เวย์ใหม่ของกรมทางมาเชื่อมแบบไร้รอยต่อซึ่งตอนนี้งานโยธาของกรมทางเนี่ยถึงเอกชัยแล้วอยู่ระหว่างการดำเนินการทำงานโยธาเพิ่มเติมจนไปถึงบ้านแถวครับก็เรียกว่ายกระดับกันยาวเลยจากการทางไปต่อของมอเตอร์เวย์นะคะแต่ว่าในส่วนที่เราคุยตรงนี้แน่นอนเป็นส่วนของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยตรงนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์แหละพูดถึงสะพานแห่งนี้ค่ะขอรายละเอียดหน่อยว่าเราสร้างอะไรอย่างไรมีไฮไลท์อะไรอย่างไรบ้างค่ะอย่างที่เราทราบนะครับบนถนนพระราม 2รถจะติดมากเรียกได้ว่าติดมากที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพเลยนะครับก็รองรับประชาชนที่มาจากภาคใต้และภาคตะวันตกเข้ากรุงเทพซึ่งปกติเนี่ยสะพานพระราม 9ก็จะติดขัดมากเพราะเราไม่พอต่อการรองรับปริมาณจราจรทางด่วนเส้นใหม่เนี่ยเราก็สร้างมาเพื่อแบ่งเบาภาระแล้วก็ลดผลกระทบจราจรปกติเนี่ยจะขึ้นได้บริเวณดาวคะนองแต่ตรงนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ยาวก็จะแบ่งรถนะครับเป็น2ประเภทรถที่ต้องการวิ่งยาวก็ขึ้นข้างบนเลยรถที่ใช้ระยะทางสั้นๆก็ใช้บนถนนพระราม 2เหมือนเดิมการจราจรก็จะติดขัดน้อยลงครับแล้วก็สะดวกสบายกับคนที่ต้องการสัญจรไปภาคใต้ไปหัวหินหรือไปราชบุรีมากขึ้นสะดวกเลยนะคะเราได้ยินคำว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบางคนก็บอกว่ามองไปฝั่งนู้นเราเห็นสะพานภูมิพลสรุปกว้างคูณยาวเท่าไหร่หรือมีความใหญ่มีอะไรอย่างไรบ้างค่ะคือเรียนอย่างนี้นะครับในส่วนใหญ่ที่สุดเนี่ยเรามองถึงว่ามีความกว้างหรือช่องจราจรซึ่งสะพานนี้จะมี8ช่องจราจรไป4กับ4ซึ่งอาจจะมากกว่าของสะพานภูมิพลนิดหน่อยแต่ความยาวเนี่ยเราสั้นกว่าความยาวของสะพานทั้งหมดนี้781เมตรนะครับช่วงกลางสะพานเนี่ยเสาใหญ่2ต้นเนี่ยนะครับก็450เมตรนะครับตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าเมื่อเสร็จก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยครับค่ะแน่นอนแสดงว่าใหญ่ที่สุดใช้คำนี้ถูกแล้วนะคะถ้าเปรียบเทียบกับสะพานพระราม 9มีอะไรที่แตกต่างหรือมีอะไรที่เหมือนกันไหมคะตรงนี้เราก็เอาข้อจำกัดหรือข้อไม่สะดวกสบายของสะพานพระราม 9มาปรับปรุงนะครับลำดับแรกนี่ก็คือเรื่องความลาดชันถ้าเกิดวิ่งมาบนพระราม 9ก็จะเห็นว่ารถค่อนข้างจะติดสะสมบริเวณทางขึ้นค่อนข้างเยอะเพราะมีความลาดชันโดยเฉพาะรถบรรทุกรถใหญ่ก็จะวิ่งได้ช้าทำให้
การจราจรเนี่ยมันชะลอตัวเกิดการสะสมท้ายค่อนข้างเยอะเพราะชันเพราะเราขึ้นจากระดับ1คือระดับดินแต่สะพานคู่ขนานเนี่ยเราขึ้นจากระดับ2สูงกว่าระดับดิน10 เมตรมาตรงจุดสูงสุดเนี่ยระดับเดียวกับสะพานพระราม 9เพราะฉะนั้นเนี่ยความลาดชันจะน้อยกว่าก็เหมือนสะพานทั่วไปรถก็จะไม่ค่อยติดสะสมอันนี้คือความโดดเด่นใช่ครับอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็คือตัวพื้นสะพานถ้าเราเห็นสะพานพระราม 9พื้นสะพานจะเป็นเหล็กทั้งหมดพอเหล็กทั้งหมดเนี่ยแล้วบนเหล็กก็จะเป็นแอสฟัลติกคอนกรีตหรือยางมะตอยเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาประเทศไทยเป็นเมืองร้อนมีปัญหาเรื่องการไหลของยางมะตอยรวมถึงเมื่อรถใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะเกิดการตะกุยทำให้เกิดเป็นร่องล้อได้ง่ายสะพานใหม่เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีของสะพานขึงหลังๆเนี่ยตั้งแต่สะพานกาญจนาภิเษกสะพานพระราม 8แล้วก็สะพานภูมิพลซึ่งเราเป็นคอนกรีตประกอบเหล็กพื้นเนี่ยจะเป็นคอนกรีตแต่ใต้พื้นเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กรับคอนกรีตเพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนจะน้อยกว่าเหล็กเมื่อความร้อนน้อยกว่าเหล็กแล้วความชันน้อยกว่าก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการไหลตัวของยางมะตอยก็ความคงทนของยางมะตอยจะมีมากกว่าแต่หน้าตาคือแสดงว่าหลังจากคอนกรีตแล้วก็จะมีลาดยางเดี๋ยวจะมีลาดยางทับใช่ครับเดี๋ยวจะลาดยางเสร็จเนี่ยจะเป็นลาดยางแล้วถึงจะตีเส้นจราจรแล้วเรื่องเสาล่ะคะแตกต่างกันยังไงคะเสาของสะพานพระราม 9เป็นเสาเดี่ยวมีระนาบเดียวเห็นไหมครับตัวเคเบิลเนี่ยจะไประนาบเดียวส่วนของสะพานคู่ขนานเนี่ยจะเป็น2เสาแล้วมี2ระนาบต่างกันยังไงเพราะฉะนั้นจะมีความมั่นคงเสถียรภาพมากกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันใหญ่กว่าเนี่ยพอใหญ่กว่าเสร็จปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเกิดการแกว่งได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการทำเสาคู่ระนาบคู่แล้วก็คาดด้านบนเพื่อเพิ่มเสถียรภาพของสะพานแสดงว่าสะพานพระราม 9อาจจะเป็นเรื่องพื้นที่ไหมคะหรือยังไงเราถึงทำเป็นเสาเดี่ยวเนื่องจากว่ามีแค่6เลนเสาเดี่ยวก็อาจจะเพียงพอแล้วใช่ครับแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นโครงเหล็กอย่างเดียวไม่มีตัวพื้นคอนกรีตมาเพิ่มอีกน้ำหนักก็อาจจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็ระนาบเดียวก็เพียงพอใช่ครับแต่พอใหญ่ขึ้นน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นระนาบเดียวไม่เพียงพอต้องเสาคู่แล้วนอกจากนั้นอย่างที่บอกนะว่าเราออกแบบมาโดยหลักวิศวกรรมเรามีการทดสอบอุโมงค์ลมตั้งแต่ออกแบบแล้วขณะก่อสร้างเราก็มีการทดสอบอุโมงค์ลมอีกเพื่อยืนยันว่ามีความมั่นคงมีความปลอดภัยแล้วก็รองรับความเร็วลมได้ถึง270กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่มีสั่นไหวแน่นอนไม่มีครับก็อย่างที่ทางคุณกนิกาขึ้นมาเนี่ยใช่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมสะพานด้วยซ้ำยังไม่มีความรู้สึกเมื่อเชื่อมสะพานแล้วเนี่ยก็จะมีความเสถียรภาพมากขึ้นค่ะเพราะว่าบางทีคุณผู้ชมเห็นแค่ดิฉันกับทีมงานการทางขึ้นลิฟต์ขึ้นมาคุณผู้ชมยังบอกอุ๊ยดูสูงหวาดเสียวจังจริงๆตรงนี้ความสูงเท่าไหร่คะสะพานนี้สะพานนี้นะครับถ้าที่ตัวพื้นเนี่ยประมาณ45เมตรค่ะแต่ถ้ายอดเสาเลยนะครับที่เห็นยอดเสาสูงสุดเนี่ย133เมตรนับจากอะไรคะนับจากพื้นระดับดินครับระดับดินใช่ครับระดับดินค่ะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นแน่นอนสูงขนาดไหนก็แล้วแต่ลมแรงขนาดไหนก็แล้วแต่รับได้แน่นอนอันนี้ที่สุดแล้วแน่นอนนะคะสำคัญที่สุดค่ะเรามาตามความคืบหน้าตลอดล่าสุดข่าวบอกว่าใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จที่ว่าหน้างานตอนนี้ทำอะไรและเหลืออะไรคะตอนนี้นะครับตัวชิ้นส่วนสะพานที่เราเรียกว่าเซกเมนต์ของสะพานนะครับติดตั้งครบหมดแล้วเหลือโคเชอร์เซกเมนต์ซึ่งเป็นชิ้นสุดท้ายที่จะปิดชิ้นสุดท้ายใช่ครับหลังจากปิดแล้วมันก็จะมีการเทคอนกรีตเชื่อมกันคือเหมือนกับว่าตอนนี้มันซ้ายขวามาจ่อกันแล้วจ่อกันแล้วก็เหลือประมาณ3เมตรแถวๆไหนคะท่านรองสามารถเดินไปชมได้เลยใช่ไหมคะใช่ครับเราเดินไปไกลไหมคะตอนนี้ได้เลยใช่ไหมคะเลยรถเครนนิดนึงก็เห็นไปดูกันก็อย่างที่บอกจ่อมาแล้วรอตรงกลางนี่แหละใช่ครับเดี๋ยวสามารถถ่ายตรงกลางไปได้เลยโอ้โหแล้วเขาจะมาเชื่อมชิ้นสุดท้ายสักเมื่อไหร่คะท่านรองชิ้นสุดท้ายตัวที่เป็นโคเชอร์เซกเมนต์เนี่ยนะครับจะวันที่2กุมภาครับแล้วตรงนี้คาดว่าเราจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่คะสำหรับในส่วนของสะพานเนี่ยนะครับคิดว่ามีนาหรือสงกรานต์เนี้ยน่าจะเสร็จแต่มันจะมีส่วนประกอบอีกเล็กๆน้อยๆใช่เห็นบอกมีงานสถาปัตยกรรมอะไรใช่ครับงานสถาปัตยกรรมก็เดี๋ยวจะมีแบบมาหล่อตัวเสาเพราะว่าเราจะมีตัวพญานาคคาดอยู่บนติดตรงนั้นเลยไหมคะติดอยู่บนเสาซ้ายขวาทั้ง4ต้นครับ4ต้นเลยใช่ครับค่ะก็น่าจะประมาณมีนาเมษาเสร็จหมดใช่ครับพอเสร็จหมดแล้วสำคัญที่สุดจะเปิดใช้เลยไหมคะท่านรองคือตอนนี้นะครับของสัญญาที่4ที่เป็นสะพานเนี่ยจะไปเชื่อมอยู่ถึงประมาณเชิงสะพานพระราม 9ค่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยจุดรอยต่อจะมีของสัญญาที่3บริษัทอิตาเลียนไทยซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังไม่มีทางลงเราต้องรอตรงนั้นแต่เราจะไม่รอให้เขาเสร็จทั้งโครงการนะครับเราจะเร่งทำส่วนที่ลงถนนสุขสวัสดิ์ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณปี67นะครับเราก็จะได้ต้นปี67เนี่ยเราจะได้ใช้ในส่วนที่ลงถนนสุขสวัสดิ์ได้ก่อนขึ้นสะพานนี้ลงสุขสวัสดิ์
ทั้งได้ทั้งขาเข้าขาออกไหมคะ ได้ทั้งสองขาเลยค ส รั อบ งขาเลยโอ้ ใช่ครับ ดีจังดีจังงั้นรอกันวันนี้ก็พามาดูความคืบหน้ากันก่อนเคเบิลนี่มีกี่เส้นคะท่านรอง มีจุดใกล้สุดไปจุดไกลสุดเนี่ยจะต่างกันครับ ค่ะ ใกล้สุดเนี่ย48 เส้น อันไหนคือเขาเรียกว่าใกล้ ใกล้ สุ สุ ด ดก็คือจุดที่เส้นแรกจาก อ๋อ ข้างล่าง ใกล้ๆกับ ใช่ครับ เสา เส้นที่ยาวที่สุดเนี่ยก็จะมากสุด เส้นยาวสุดใน107 เส้น ตัวเคเบิลเราเป็นลวดเหล็กตีเกลียว 7 เส้น ค่ะ ขนานกันไปนะครับ ค่ะ ใน 1 เส้นมีลวดเหล็ก 7 เส้น เป็นตีเกลียวอย่างนี้ยครับ เพราะตอนแรกดิฉันดูข้อมูลบอกมี152 152 นี่คือจำนวนเคเบิลเนี่ยครับจำนวนเคเบิลหมายถึงว่าตัวใหญ่เนี่ยครับ ใน 1 เสาเนี่ยมี 19 เส้น ค่ะ ทั้ง 2 ฝั่งก็เป็น 38 เมื่อรวม 2 ฝั่งก็เป็น76 2 เสาก็เป็น 152 อันนี้คือเส้นสีเหลืองแต่อย่างที่ผมบอกคือในเส้นสีเหลืองที่เราเห็นข้างในข้างในจะมีเส้นเล็กๆอีก ข้างหน้านี่คือเขาทำอะไรอยู่อะคะท่านรอง เนี่ยครับนี่คือเขากำลังดึงสายเคเบิลที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ หมายถึงตรงเนี้ยเหรอคะ ใช่ครับเป็น ไปดู ลวด ใก ตี ๆก็ไ เกลียว ค่ะ ที่อย่างที่บอกนะครับลวดหนึ่งเส้นเนี่ยจะมีลวดเหล็ก 7 เส้นตีเกลียวเป็นเกลียวอยู่นะครับเขาจะร้อยจากตรงนี้นะครับเมื่อร้อยจากตรงนี้ขึ้นไปเสร็จนะครับแล้วเขาจะดึงจากที่นู่นเพื่อให้ได้ตามกำลังที่เขากำหนดไว้ ช่วงแรกอาจจะดึงไม่100%หลังจากปรับทั้งหมดเรียบร้อยแล้วถึงจะมาดึงให้ครบ เพราะฉะนั้นเหลืองๆใหญ่ๆ ถ้าเรียกง่ายๆ เราก็เรียกว่า เป็นท่อเคเบิล เป็นท่อเคเบิล ใช่ครับ แล้วสายเคเบิลจริงๆ อยู่ข้างในครับ ข้างใน นะครับเท่าที่เห็นเนี่ยครับเนี่ยครับแล้วอันเนี้ยคือเครื่องมือที่ใช้ยก ค่ะ ชิ้นส่วนที่เราบอกว่าเป็นเซกเมนต์ที่เป็นเหล็ก แล้วมีคอนกรีตอยู่ข้างบนเนี่ย ค่ะ ที่เป็นพื้นคอนกรีตอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาจากเรือ ค่ะ ตัวหนึ่งเนี่ย225 ตัน โอ้โห 2 ตัวเนี่ยยกได้ 450 ตัน ค่ะ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นประมาณ 430 ตัน ใหญ่มาก ใช่ครับน้ำหนักเยอะมากเนี่ยครับจุดสุดที่เราจะบอกว่าเป็นโคเชอร์เซกเมนต์ที่จะมาปิด ชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายที่จะมาปิด แล้วตอนนี้ตัวชิ้นส่วนอยู่ที่ไหนเขาอยู่ข้างล่าง อยู่ที่ ใช่ เรือ ครับ เดี๋ยว เขา ต้องรอ เขาเตรียมมาแล้วครับ เพียงแต่ว่ามีกำหนดการที่จะยก ค่ะ ขึ้นมาติดตั้ง เพราะว่าพอติดตั้งแล้วต้องเชื่อม ระยะห่างนี่ประมาณกี่เมตรคะ นี่ประมาณ 3-4 เมตร 3-4 เมตรเอง แล้วนี่กี่ชิ้นคะ เป็นชิ้นยาวหรือต้องเป็นชิ้นๆสั้นๆ นี่เป็นชิ้นยาวมาเลย อ๋อ ครับ ชิ้นยาวมาเลย ชิ้นยาวเนี่ยครับในส่วนกลางสะพานเนี่ย ค่ะ 10.8 เมตรต่อ ค่ะ 1 ชิ้น อ๋อ ในส่วนฝั่งที่ไม่ใช่สะพานเนี่ยประมาณ 7 เมตร อืม ต่อ 1 ชิ้นนะครับ ค่ะค่ะอ๋อก็เหลือตรงนี้แหละ ตรงนี้คือเป็นไฮไลท์เลย เป็นเซ็นเตอร์พอดีเลยไหมคะศูนย์กลางพอ ใช่ ดี ครับ อ๋อเซ็ ใช่ น ค เต รั อบ ร์พอดีเล ตรง ย จุดกึ่งกลางเพราะอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามีเคเบิลสีเหลืองที่เห็นเนี่ย ค่ะ แต่ละฝั่ง 19 เส้น ค่ะ ฝั่งนู้นก็ 19 เส้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่ะ เส้นสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมาลงพอดี อ่านี่คือหลักการก่อสร้างสะพานไหมคะว่าต้องสร้างจากทั้งสองฝั่งแล้วมาเจอตรงกลาง ใช่ครับมันคือเรื่องความปลอดภัย อ๋อ เพราะว่ามันต้องบาลานซ์น้ำหนักกัน อื เพราะไม่งั้นน้ำหนักมันจะเอียงไปข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นพอสร้างข้างหน้า 1 ชิ้นก็ต้องสร้างข้างหลัง 1 ชิ้น เพื่อให้มันบาลานซ์กัน อ๋อแล้วความยากง่ายในการจะเชื่อมตรงเนี้ยเห็นบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะ ก็ปรับระดับ 2 ฝั่ง ค่ะ เนื่องจากว่ามันปัญหาที่ส่วนใหญ่ที่มันจะมีก็คือว่าต่างฝั่งต่างทำกันอะ ค่ะ ไอ้จุดเชื่อมต่อเนี่ยความสูงระดับเนี่ยมันได้กันไหม มันต้อง ถ้ามัน เป๊ะ ไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการเอามาเชื่อม อ๋อ ทีเนี้ยเขาก็มีเช็คกันตลอดแล้วณปัจจุบันนี้ที่เขาเช็คเนี่ยมีประมาณห่างกันแค่3 เซน ค่ะ ซึ่งไม่มีปัญหาในการปรับให้มาอยู่ในระดับเดียวกัน แล้วอย่างพวกระดับน้ำหรือว่าแรงลมมีผลอะไรไหมคะ ระดับน้ำแรงลมถ้าประกอบชิ้นส่วนเนี่ยไม่มีผล อ๋อ แต่ ค่ะ จะมีผลในตอนที่เอาเรือขึ้นมาเพื่อจะยก อืม เพราะว่าเรือจะต้องอยู่นิ่ง ค่ะ เพื่อจะเอา lifting crane ตัวเนี้ยยกจากเรือขึ้นมา อ๋อ เรือจะเคลื่อนที่ไม่ได้ ไม่งั้นเนี่ยการยกจะไปชนตัวเรือ อืม เพราะฉะนั้นตอนที่เขาเรือมานะครับเรือเบิกเขาเนี่ยก็คือเรือที่ขนชิ้นส่วนขนาดใหญ่ 430 ตันเนี่ย ค่ะ เขาจะมีเรือประกบข้าง2 ข้าง ค่ะ เพื่อไม่ให้ดิ้นไปทางไหน ค่ะ จะได้มั่นคงแล้วก็ยกขึ้นได้ อ๋อแสดงว่าระดับน้ำนี่เกี่ยวกับตอนขน ขนชิ้นส่วน ชิ้นส่วน ที่จะย แต่ ขึ้นม การประกอบข้างบนนี่ ไม่มี ไม่เกี่ยว ผล ไม่มี ไม่มี ผ ผ ล ล นะคะโอ้ก็เหลือแค่ตรงนี้นี่เอง ใช่ครับแค่นี้แล้วจะเชื่อมกันหมดละ แป๊บเดียวเองนะ ใช่ คะ ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อเรามาตั้งแต่แรกเริ่มโครงการยังไม่มีอะไรเลย ใช่ เวลาก่อสร้างนานไหมครับกว่าจะถึงวันนี้ ทั้งหมดเนี่ยเราใช้เวลาการก่อสร้าง39 เดือน 3 ปีนิดๆแต่ตอนนี้ยังไม่ถึง 39 นะครับ เห็น ตอน บอกว่าเร็วกว่าสัญญา ใช่ ตอนนี้ประมาณ 37 36 โอ้โห 37 เดือน ค่ะ
เป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่นะที่คนจับตามองกันแต่ว่าน่าชื่นใจที่บอกว่าทำได้เร็วกว่าแผน ใช่ครับแล้ว นะคะ น่าชื่นใจอีกอย่างครับในส่วนของโครงการนี้เนื่องจากว่าเป็นฝีมือคนไทยทั้งหมด น่าภูมิใจ คนก่อสร้างก็เป็นคนไทย 100%คนคุมงานก็เป็นคนไทย 100%เพราะฉะนั้นมันก็ น่าภูมิ ไทย ใจ ทำไทยใช้นะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีค่อนข้างสูง ซึ่งถือได้ว่าเราก็มีประสบการณ์ และเราก็มีความสามารถที่สามารถทำได้โดยไม่ต้องพึ่งจากคนจากต่างชาติ นี่คือชอการช่างไหมคะ ใช่ครับ ค่ะ โครงการนี้เร็วกว่าแผน เร็วกว่าแผนครับ แล้วก็โครงการนี้เป็นเรียกได้ว่าอาจจะเป็นโครงการไม่กี่โครงการในประเทศไทย ค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด แล้วไม่มีผลกระทบต่อภาพรวมในโครงการ โอ้โหน่า ทุ ชื่ ก น เดื ใจ อนเร็วกว่าแผนหมด น่าชื่นใจ เพราะฉะนั้นอดใจรอเดี๋ยวได้ใช้กันแน่ค่ะ โครงการตรงนี้มีความพิเศษอะไรอีกบ้างคะท่านรองคะ ในสัญญานี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสัญญาเดียวในประเทศไทยที่มีโครงสร้างส่วนยกระดับ ก็คือบนผิวจราจรเนี่ยเป็น4โครงสร้างเป็น4รูปแบบ ค่ะ รูปแบบแรกที่เราเห็นนะครับเป็นโครงสร้างรูปตัวไอ ค่ะ ที่เป็นคอนกรีตยาว วางระหว่างหัวเสาสองฝั่งวางเป็นช่วงๆแล้วก็เทพื้น ค่ะ อันเนี้ยก็คือไอเกอร์เดอร์เนี่ยซึ่งเรามีทั้งเหล็กและคอนกรีต อันนี้เป็นประเภทแรก ประเภทที่ 2 ก็คือเซ g เ e นทัลบล็อกเกอร์เดอร์ที่มาเป็นกล่อง อ๋อ ๆ แล้วก็มาดึงด้วยลวด อันที่ 3 คือบาลานซ์แคนติลีเวอร์ ค่ะ ก็คือลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่เทในที่แล้วก็ไปเป็นช่วงๆ ข้ามบนสะพานถนนพระราม 3 รูปแบบโครงสร้างแบบทีสี่ 4 ก็คือสะพานขึง ค่ะ ซึ่งเป็นสัญญาเดียวในประเทศไทยที่ มี มี สี่ 4 รูปแบบแบบนี้ 4 รูปแบบนี่ถือว่าครบไหมคะหรือจริงๆมีมากกว่านี้ จริง ๆ ในประเทศไทยนี่ถือว่าครบแล้วครับ อ๋อโอ้โครงการเดียวนะ ถ้าเราเปิดให้บริการสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 แล้วสะพานพระราม 9 จะยังไงต่อคะ คือจริงๆนะครับเรามีความต้องการจะใช้ทั้งสองสะพาน ค่ะ แต่เนื่องจากสะพานพระราม 9 เนี่ยเปิดมากว่า 35 ปีแล้วเรียกได้ว่ามีการเสื่อมสภาพบางส่วนภายใน แต่ยังอยู่ในความปลอดภัยนะครับ ค่ะ เราต้องการซ่อมบำรุงให้สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็มีความแข็งแรงสมบูรณ์เหมือนสร้างใหม่ๆ ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะปิดซ่อมบำรุงสักประมาณ 1 ปี อ๋อ หลังจากปิดซ่อมบำรุงเสร็จแล้ว เราก็จะเปิดให้ใช้ทั้งสอง ค่ะ สะพานแล้วแต่ทางเลือกของคนว่าอย่างที่เรียนนะครับว่า ถ้าต้องการวิ่งใกล้ก็อาจจะวิ่งสะพานพระราม 9 แล้วมาลงดาวคะนอง ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการวิ่งไกลก็อาจจะใช้สะพานคู่ขนานสะพาน ค่ะ พระราม 9 ได้ แต่ถ้าจะปิดซ่อมสะพานพระราม 9 ต้องหมายความว่าทุกสัญญาของเราเสร็จก่อน ใช่ครับ อ๋อ ไม่ใช่ว่าเสร็จแค่สัญญา ไม่ สี่ ใช่ ไม่ ครับ ใช่นะคะ ทุกสัญญาเสร็จก่อนแล้วเราถึงจะ ค่ะ ปิดสะพานพระราม 9 สะพานใหม่จะมาทดแทน แล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อการจราจร ค่ะ และย้ำนะคะ ปิดซ่อมชั่วคราวไม่ได้ปิดถาวรนะคุณผู้ชมถามมา ใช่ เพราะฉะนั้นสะพานพระราม 9 ถ้าบูรณะเสร็จเรียบร้อยก็เปิดเหมือนเดิม ครับ ค่ะ เห็นบอกว่าวันที่ 2เขาจะเชื่อมกันแล้ว ใช่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูบรรยากาศหน้างาน เดี๋ยววันที่ 2 เรากลับมากันอีกรอบแน่นอน ได้ครับ แต่ระหว่างนี้ฝากท่านรองให้ข้อมูลท่านผู้ชมหน่อยว่าย้ำอีกรอบว่าสรุปในส่วนของตัวสะพานจะเสร็จเมื่อไหร่ และเราจะเปิดให้บริการอย่างไรค่ะ อย่างที่เรียนนะครับสัญญานี้เนี่ยเราเร็วกว่าแผนแล้วก็เป็นตัวที่เราค่อนข้างจะมั่นใจว่างานเนี่ยเสร็จเร็วกว่าแผนแน่นอน แล้วก็ตัวสะพานเองน่าจะเสร็จประมาณมีนาหรือเมษาเป็นอย่างช้า ค่ะ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไม่รอให้โครงการทั้งโครงการพระราม 3 ดาวคะนองแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกเสร็จ เราจะเร่งในส่วนสัญญาที่ 3 เพื่อให้ใช้งานบางส่วนได้กับ ค่ะ สะพานตัวนี้ก็คือ สามารถใช้ทางลงสุขสวัสดิ์และจากสุขสวัสดิ์ขึ้นมาเข้ากรุงเทพได้ก่อน ค่ะ ประมาณต้นปี 67 ก็อีกประมาณ 1 ปีอะครับ คือเปิดให้ใช้ชั่วคราวก่อน ใช่ครับบางส่วนก่อน บางส่วนก่อน ครับ แล้วถ้าทั้งโครงการ ทั้งโครงการเนี่ยประมาณปลายปี 67 ถึง ค่ะ ต้นปี 68 อย่างช้า ก็จะเปิดได้ทั้งโครงการวิ่งไปจนถึงเชื่อมกับของมอเตอร์เวย์ของกรมทางหลวงเลยครับ ของการทางนี่คือ 18.7 กิโล 18.7 กิโลครับ แล้วในส่วนสัญญาที่ 4 ตรงนี้กี่กิโล ประมาณ 2 กิโลครับ 2 กิโลนะคะ แล้วถ้าอธิบายแบบง่ายๆ ถ้าออกจากกรุงเทพถ้าตรงนี้แล้วเสร็จจะมายังไงคะในการจะลงใต้ ลงใต้นะครับถ้ามาจากกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะมาจากทางพิเศษเฉลิมมหานคร หรือทางพิเศษศรีรัตน์จะมีทางขึ้นหรือทางเชื่อมเรียกว่าแรมป์นะครับ ค่ะ สามารถเลือกได้ถ้าลงระดับดินก็ไปสะพานพระราม 9 เดิม อ๋อ แล้วก็ไปลงที่ดาวคะนอง แต่ถ้าคนที่จะต้องการใช้ทางยาวขึ้นไปภาคตะวันตกหรือจะไปลงใต้ ก็ขึ้นแรมป์ที่บอกว่าอยู่ระดับ 10 เมตรเนี่ยเข้ามาที่สะพานใหม่ ค่ะ แล้วก็วิ่งยาวจนไปลงที่กับมอเตอร์เวย์ได้เลย ถ้ามีป้ายจะเขียนบอกว่าอะไรคะ
ป้ายก็จะไปที่ตามตำแหน่งต่างๆนะครับว่า ค่ะ ไปดาวคะนอง อืม ไปพุทธบูชาลักษณะพวกนี้นะครับว่าตาม destination ที่เขาสามารถลงได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีป้ายแน่นอน ใช่ครับ ขาเข้ากรุงเทพราคาก็น่าจะเหมือนกัน ขาเข้าก็จะเหมือนกันครับ แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าเกิดว่าผู้ที่ใช้ทางที่ต้องการวิ่งไกลก็สามารถขึ้นตั้งแต่มอเตอร์เว Motorway ย์ไล่มาจนถึงทางพิเศษพระราม ค่ะ 3 ตัวนี้นะครับแล้วก็เข้ากรุงเทพได้เลย แล้วถ้าคนจะลงแถวดาวคะนอง ลงแถวหน้าคลองเราก็มีแรมทางลง มีแรมทางลง ใช่ครับ ให้เลย ก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องการใช้รูปแบบไหน อืม ถ้าต้องการความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ไม่ติด ค่ะ ทางเชื่อมทางเข้าออก ค่ะ ก็ขึ้นมาตรง ได้เลย มอเตอร์เวย์หรือทางพิเศษพระราม 3 โอ้ ได้ ย เลย สะดวกเลยนะ เพราะ ใช่ ว่าอ ครั ย่า บ งที่บอกว่าถ้านับจากกรุงเทพไปนะคะ ทางพิเศษก็จะไปต่อมอเตอร์เวย์ตอนนี้กำลังก่อสร้างต่อเดี๋ยวไปยาวถึงบ้านแพ้วเลย แล้วในอนาคตก็ขึ้นมอเตอร์เวย์จากบ้านแพ้วมาต่อทางพิเศษเข้ากรุงเทพต่อได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นรอเอาเป็นว่าชิ้นสุดท้ายตรงนี้วันที่ 2 กุมภานัดกันนะคะท่านร ได้ อง ครับ เดี๋ยวเราจะได้มาเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ไปเก็บภาพบรรยากาศทั่วๆไปให้ได้ชมกันวันนี้ขอบคุณก่อนนะคะ แล้ววันที่ 2 เจอกันนะคะ ได้ขอบพระ ขอบ คุณ พระ ครับ คุณค่ะ